สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้ามือนิสิภาพไปกระโดดน้ำกลางทะเลเนาะจ้าเขาปล่อยให้ละว่ายน้ำตามเรือเนาะจ้าโอ้ยเมื่อไหร่ภาพไปเล่นน้ำภาพมันเล่นน้ำทะเลเนาะจ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วภาพไปกับเรือนี่จ้ะเรืออันย่าหมดอย่าไปกับเรือนี่ไปกับเรือฮะสิไปปั้นเรือเล่นเนาะมาดูตัวเองหน้าใหญ่อ้วนขึ้นเนาะจะอ้วนขึ้นกินข้าวเยอะกินข้าวเย็นทุกวันเลยถ้ามาขี่เรือออกมาข้างนอกจ้าเรายังสวยเลยออกมาข้างนอกแล้วเห็นว่านำใสอ่ะพาเด็กหน่อยปันเข้าไปเห็นว่าจ่าทะเลสวยงามมากเลยnienteสวยเขาสิไปโดดน้ำกันนะจ้าเด้อสิไปโดดน้ำกันออกมาไก่ลงไก่แล้วนูนหาดชายหาดเข้ามากลางน้ำนะจ้าน้องสาวสามีปันนะจ๊ะกับซาบีนากับลูกสาวปันตัวเสพสาดน้ำใส่ตาชิตาก็ไม่รู้ได้จ้ะไปไปตูฟไปจ้าอย่าไปกันเต้ไปnon apri bocca vai dai 1 2 io vado per lo scivolo Gio, aspetta Sabri, fai un video anche a me alla Gio. Dammi la mano. Gio, facciamo Italia e poi facciamo il tuffo e ci giriamo verso... Ma così cusclè, chiudi con le gambe. Facciamo Italia e poi ci giriamo uno, va bene? Pronti? Italia! Uno! Uno, due, tre. Gioia, te fuba, Vai Nico. Italia 2. Uno. Vado giù, vai. 2, 3. 2. Uno. Non è 2. Dai Nico, vai. Italia 2, non coppia loro, fai 2, fai 3, 4, culo, vai! Dai, ciao! Italia 60 ซอยคนแน่พี่น้องเขาปั่นเรือนี้ซอยด้วยช่วยด้วยชะนาวอายุตัวตอนนี้กำลังปั่นเรือเขาฟังนะจ๊ะกำลังพากันสิเขาฟังแล้ว Gioia, vieni a pedalare.
ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจอีสานต่างเน้นเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้ากราเซีย